การลบที่บ้านล่มเกล้าใครคือผู้แพ้ใครคือผู้ชนะพร้อมกับหลักฐานชั้นต้นที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน 17 กุมภาพันธ์ 2531 ทหารสังกัดกองพลทหารราบที่ 4 เตรียมเข้าตีที่หมายตลอดแนวชายแดนไทยลาวกองทัพอากาศไทยเตรียมปฏิบัติภารกิจโจมตีทางอากาศและชุดปฏิบัติการพิเศษของไทยเตรียมพร้อมเข้าปฏิบัติการขั้นแตกหักรุกเข้าไปในดินแดนลาวแต่แล้วคำสั่งจากกรุงเทพระบุว่าทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงหยุดยิงให้ทหารทั้งสองฝั่งถอนกำลังออกจากแนวปะทะเดิม 3 กิโลเมตรเกิดอะไรขึ้นกับฉากสุดท้ายของการแย่งชิงเนิน 1428 ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นณบ้านล่มเกล้าอำเภอชาติตรการจังหวัดพิษณุโลกจุดเริ่มต้นของปัญหาจากยุคอาณานิคมและบริบทของสงครามเย็นในช่วงที่ทางการไทยเอาชนะผกค.ได้หลังจากการออกคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ 66/2523 ในเวลาใกล้เคียงกันพรรคปฏิวัติประชาชนลาวมีชัยในสงครามกลางเมืองและสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวขึ้น 1. ปัญหาเรื่องการกำหนดเส้นเขตแดนไทยและลาวอ้างอิงแผนที่คนละฉบับฝ่ายไทยอ้างอิงแผนที่ชุด L7017 จัดทำขึ้นตามสนธิสัญญาปี 1907 จากภาพถ่ายทางอากาศฝ่ายลาวอ้างแผนที่ที่จัดทำขึ้นตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสปี 1904 ฝ่ายไทยถือว่าแผนที่ของฝ่ายไทยนั้นถูกต้องและจัดทำขึ้นด้วยเครื่องมือทันสมัยตามหลักใช้สันปันน้ำเป็นเส้นเขตแดนแต่ฝ่ายลาวถือว่าไม่มีสนธิสัญญาใดมารองรับแผนที่ซึ่งฝ่ายไทยอ้างปัญหาข้อพิพาททางชายแดนเดือนมิถุนายน 2527 เกิดเหตุการณ์สงคราม 3 หมู่บ้านไทยและลาวต่างอ้างสิทธิ์เหนือดินแดน 3 หมู่บ้านคือบ้านใหม่บ้านสว่างบ้านกลางบริเวณกิ่งอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์นำไปสู่การปะทะกันด้วยกำลังทหารถึงการต่อสู้จะยุติลงแต่การเจรจานั้นไม่สิ้นสุดนอกจากนั้นหน่วยปฏิบัติการตามลำน้ำโขงนปข.ของไทยได้เกิดการปะทะกับทหารลาวถึง 5 ครั้งจากข้อหาการแล่นปฏิบัติการล้ำไปในเขตแดนลาว 3. ปัญหาชาวลาวอพยพหลังจากฝ่ายลาวคอมมิวนิสต์เข้าปกครองประเทศอดีตลาวฝ่ายขวารวมทั้งทหารม้งของนายพลวังเปาได้อพยพเข้ามาในดินแดนไทยโดยรัฐบาลลาวกล่าวหาว่ารัฐบาลไทยให้การสนับสนุนฝ่ายต่อต้านเข้าไปปฏิบัติการในลาวฝ่ายไทยเองก็ระแวงว่าฝ่ายลาวจะส่งพกค.แทรกซึมเข้ามาพร้อมกับผู้อพยพวันไว้ชีวีปัทภีแหลมทองช่วยกันคุ้มครองป้องกัน 31 พฤษภาคม 2530 ทหารลาว 20 คนข้ามแดนเข้าทำลายรถแทรกเตอร์ของบริษัทค้าไม้และได้จับกลุ่มราษฎรไทย 7 คนทหารพรานจากกองร้อยทหารพรานที่ 3405 บ้านล่มเกล้าได้เข้าปะทะกับทหารลาว 8 มิถุนายน ทหารลาว 30 คนเข้าตีที่ตั้งกองร้อยทหารพรานที่ 3405 เกิดการยิงปะทะกันทหารลาวได้เข้าโจมตีที่ตั้งกองร้อยทหารพรานและตชด.หลายครั้งในลักษณะการใช้กำลังระดับหมู่สาเหตุที่ฝ่ายลาวเข้าโจมตีบ้านล่มเกล้าและจับกลุ่มราษฎรเพราะถือว่าบ้านล่มเกล้าเป็นหมู่บ้านเถื่อนที่ไทยตั้งขึ้นสนับสนุนการเข้าไปตัดไม้และทำถนนในแผ่นดินลาวซึ่งฝ่ายไทยยืนยันว่าเป็นเขตแดนไทย 8 สิงหาคมการรบรุนแรงขึ้นทหารลาวจำนวน 200 นายเข้าตีที่ตั้งกองร้อยทหารพรานที่ 3405 หมู่บ้านล่มเกล้าฝ่ายไทยคาดการไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วจึงผลักดันทหารลาวกลับไปได้เมื่อเห็นว่าเหตุการณ์มีแนวโน้มรุนแรงขึ้นหน่วยเหนือจึงมีการจัดกำลังเตรียมการรบฝ่ายไทยกองทัพภาคที่ 3 ได้จัดกำลังเพื่อทำการรบโดยมีกองพลทหารม้าที่ 1 เป็นหน่วยรองหลักตั้งเป็นกองพันผสมเตรียมพร้อมโดยจัดจากม.1007 ของพลม.1 เสริมด้วยม.1018 ฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย
ชุดควบคุมและประสานงานโครงการ 513 ส่วนแยกที่ 18 ฉายาพรานทมิฬฐานพรานของกองทัพภาคที่ 3 ชุดควบคุมร่มเกล้ากองพันปืนใหญ่ผสมเป้าหมายหลักคือการผลักดันทหารลาวออกจากดินแดนไทยฝ่ายลาวกองพลที่ 2 กองทัพประชาชนลาวภายใต้กองทัพภาคที่ 1 มีพลตรีคำรถเป็นแม่ทัพภาคจัดกำลังเข้าทำการรบตั้งเป็นบก.ด้านรบบ่อซ่านมีทหารราบเป็นกำลังรบหลักกองพันที่ 406 409 410 411 และ 412 สนับสนุนด้วยทหารอาสาเวียดนามราว 1-200 คนจากกรมทหารราบที่ 2 ฉายา Steel Division หน่วยรบพิเศษดักกง 40 คนปฏิบัติภารกิจเป็นชุดแทรกซึมขนาดเล็กอดีตผกค.ไทย 50 คนกองหลอนหรืออาสาสมัครรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน 1 กันยายนกองทัพภาคที่ 3 ส่งทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย 5 กองร้อยขึ้นไปผลัดเปลี่ยนกำลังเพื่อออมกำลังรบหลักทหารพรานจู่โจมมีลักษณะคล้ายหน่วยรบพิเศษของทหารพรานโดยสามารถเข้าปฏิบัติการได้ในทุกพื้นที่ของประเทศขึ้นตรงกับกองกำลังทหารพรานกองทัพบกไม่ได้ขึ้นตรงกับกองทัพภาคทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยแต่งกายด้วยเครื่องแบบสีดำอาวุธประจำกายคือปืน AK-47 เคยทำการรบกับทหารเวียดนามที่ช่องโอบกมาแล้วเมื่อเริ่มเข้าปฏิบัติการในพื้นที่ทหารพรานจู่โจมไทยได้ปะทะกับทหารลาวหลายครั้งฝ่ายลาวรู้ดีว่าฝ่ายไทยมีกำลังและอำนาจการยิงสนับสนุนที่เหนือกว่ามากจึงดำเนินกลยุทธ์แบบตั้งรับคือใช้ทหารจำนวนน้อยแทรกซึมเข้ายึดพื้นที่จุดยุทธศาสตร์และทำการดัดแปลงภูมิประเทศเป็นแนวตั้งรับและบีบให้ฝ่ายไทยเป็นฝ่ายบุกเข้าหาโดยได้มอบหมายให้ทหารกองพันที่ 409 แทรกซึมเข้ามาบริเวณเนิน 1428 และ 1370 เนิน 1428 เป็นเนินเขาที่มีความสูงชันลักษณะคล้ายสันมีดทางขึ้นเป็นป่าเบญจพรรณฝ่ายลาวลักลอบเข้ามาดัดแปลงภูมิประเทศไว้เป็นอย่างดีมีแนวคูเลตสนับสนุนด้วยบังเกอร์ประสานการยิงและแนวคูติดต่อมีแนวอุโมงค์ใช้หลบการโจมตีจากปืนใหญ่และเครื่องบินพร้อมวางกับระเบิดไว้รอบฐานด้วยความสูงของเนินทหารลาวจึงสามารถทำการยิงสนับสนุนจากเนิน 1428 ไปยังเนินอื่นๆได้เช้าของวันที่ 4 พฤศจิกายนเป็นอย่างที่ฝ่ายลาวคาดฝ่ายไทยเริ่มทุ่มกำลังเข้าโจมตีเนินเขารอบๆเนิน 1428 ฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย 5 กองร้อยเข้าตีเนิน 1428 เป็นครั้งแรกเพื่อยึดเนินคืนฐานลาวต้านทานด้วยอาวุธต่างๆอย่างหนักหน่วงฐานพรานบางส่วนเหยียบกับระเบิดและได้ทำการลุกไปถึงแนวที่มั่นค่าศึกระยะ 4-5 เมตรแต่ยังไม่สามารถยึดเนินได้จึงทำการถอนกำลังกลับชค. 513 สย. 18 จึงปรับแผนโดยการจัดกำลังเป็นชุดปฏิบัติการขนาดเล็กเข้าปิดล้อมตัดกำลังและใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มฝ่ายตรงข้ามเพื่อบีบให้ถอนตัวออกจากเนิน 17 พฤศจิกายนฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย 7 กองร้อยเข้าตีเนิน 1428 อีกครั้งแต่การเคลื่อนกำลังเป็นไปอย่างล่าช้าเพราะกับระเบิดของฝ่ายลาวแนวสนามทุ่นระเบิดของฝ่ายลาวถือเป็นอุปสรรคสำคัญในการเข้ายึดเนินถึงแม้ทหารพรานไทยจะใช้ความกล้าหาญเข้าสู้แต่ก็เจ็บหนักเช่นกันเราจะผลักไล่เขากลับไปจนถึงสุดเขตดามแม่น้ำเหลืองเลยหรือเปล่าถูกต้องจนกว่าเขาจะตารางนิ้วที่เป็นพื้นที่ของเราเราต้องดำเนินการขับไล่ผู้รุกรานให้ออกไปจากพื้นที่ของเราให้หมด 10 ธันวาคมหลังฝ่ายไทยเข้าตีเนิน 1428 ล้มเหลวฝ่ายลาวได้ดัดแปลงที่มันให้แข็งแรงมากขึ้นและเสริมกำลังตามแนวเนิน 1428 1370 และ 1182 ฝ่ายไทยจึงปรับแผนตามยุทธการสอยดาวคือการระดมยิงเนิน 1428 โดยปืนใหญ่มอบหมายให้กองทัพอากาศใช้เครื่องบินเข้าโจมตีทางอากาศร่วมกับการโจมตีกดดันเป้าหมายหลักจาก 3 ทิศทางมีการกำหนดที่หมายต่างๆในการปฏิบัติการเป็นที่หมาย 1-11 โดยที่หมายสำคัญ 1 และ 2 อยู่บนเนิน 1428 มีที่หมาย 6 เป็นจุดวางอาวุธยิงสนับสนุนและที่หมาย 10 เป็นฐานในการส่งกำลังลงมาจากทางเหนือของข้าศึกฐานม้า 2 กองร้อยฐานพรานจู่โจม 3 กองร้อยเข้าตีจากทางทิศเหนือฐานม้า 1 กองร้อยฐานพรานจู่โจม 2 กองร้อยเข้าตีจากทางทิศตะวันตก
ตะวันออกเฉียงใต้และทิศใต้กองร้อยทหารพรานที่ 3304 3707 เข้าตีที่หมาย 10 และ 11 ตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคมทหารจากม 1018 เริ่มเข้าปะทะกับทหารลาวฝ่ายไทยสืบทราบว่าทหารลาวบนที่มั่นบริเวณเนินสเปอร์มีกำลัง 40 คนขวัญต่ำขาดอาวุธยิงสนับสนุนเมื่อเข้าตีปรากฏว่าทหารลาวได้ดัดแปลงที่มั่นไว้อย่างแข็งแรงพร้อมด้วยอาวุธยิงสนับสนุนจำนวนมากอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายลาวสามารถทำการยิงได้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ RPG-2 ปรสขนาด 82 มิลลิเมตรปืนคอขนาด 82 มิลลิเมตรไปจนถึงปืนใหญ่ M46 ขนาด 130 มิลลิเมตรทหารม้าจากร้อยม3113 และชค513 พยายามเข้าโจมตีที่หมาย 1 และ 2 พร้อมๆกันภายใต้การยิงขัดขวางโดยฝ่ายลาวตลอดเวลาภายใน 24 ธันวาคมทหารม้าไทยเข้าโจมตีที่หมาย 5 6 7 8 9 สามารถทำการยึดได้บางส่วนโดยฝ่ายลาวพยายามยิงสกัดกั้นและในวันถัดมาร้อยทพ3304 เข้ายึดที่หมาย 10 ได้บางส่วนก่อนสิ้นปี 2530 ทหารไทยเข้าใกล้ที่หมาย 5-10 ได้ แต่ยังไม่สามารถเข้าถึงที่หมายสำคัญ 1 และ 2 ได้ทหารม้าจากม 1018 เริ่มเกิดความเหนื่อยล้าจากการรบและมีกำลังพลที่สูญเสียจากการรบเพิ่มขึ้นที่หมาย 6เรากำลังจะยึดได้เพราะกำลังส่วนหนึ่งเราเข้าไปตรึงไว้เราจะมีกำลังส่วนหนึ่งเข้าดำเนินกลยุทธ์ขณะนี้เอาลงมาปรับกำลังอยู่ตอนนี้ก็จะถ้านั้นก็ขึ้นไปยึดที่หมาย 6 ต่อนะเมื่อตอนช่วงเช้าเนี่ยเราเข้าตีตรงหน้ามันหลังจากที่เรายิงเตรียมด้วยปืนใหญ่ด้วยคอเสร็จแล้วเราเข้าตีตรงหน้าแต่มันก็มีกำลังของมันที่อยู่ในเอาท์โพสต์ข้างหน้าเนี่ยยึดอยู่แล้วมันก็ใช้ระเบิดขว้างใช้ RPGที่แดงที่ยิงไปใช่ไหมครับเนี่ยที่เนินแดงๆที่มองเห็นเป็นคอร์ปอเรทเนี่ยแต่พวกเราก็เจ็บรูดลงมาแต่ที่เราจะปรับกำลังเข้าตีทางด้านข้าง1 มกราคมฝ่ายไทยปรับกำลังครั้งใหญ่มีความมุ่งหมายเพื่อผลักดันทหารลาวออกจากดินแดนไทยยึดเนิน 1428 คืนให้ได้พลม .1 มีการปรับกำลังโดยการจัดทหารม้าจากกองพันต่างๆเข้าเพิ่มเติมกำลังรบตั้งเป็นกองพันผสมพันม 138 รับผิดชอบที่หมาย 5 6 7 8 9 พันม 125 รับผิดชอบที่หมาย 10 และ 11 ชค513 สย18 เข้าโจมตีที่หมาย 1 และ 2 จากทิศใต้ โดยทหารม้าและทหารพรานเคลื่อนที่เข้าโจมตีที่หมายภายใต้การยิงสนับสนุนของปืนใหญ่และการโจมตีทางอากาศทหารม้าของพลม .1 และทหารพรานเข้าปะทะกับทหารลาวบริเวณที่มั่นต่างๆหลายครั้งในบริเวณเนิน 1428 1370 และ 1182 โดยเฉพาะพันม 138 พันม 125 ได้พยายามเข้าตีที่หมาย 9 หลายครั้งฝ่ายลาวไม่ได้เพียงแค่ตั้งรับอยู่ในที่มั่นโดยได้ทำการยิงสกัดกั้นการเข้าตีของทหารม้าไทยยิงรบกวนที่ตั้งฝ่ายไทยด้วยอาวุธหนักตลอดเวลาในบางครั้งมีการพยายามเข้าตีอย่างกำลังในจุดที่ทหารไทยยึดพื้นที่ไว้ได้เช่นเนิน 1182 ถึงแม้จะต้องต้านทานกับการรุกของฝ่ายไทยพร้อมกับได้รับความเสียหายจากการทิ้งระเบิดแต่ทหารลาวยังสามารถตรึงกำลังบริเวณที่หมายสำคัญได้อยู่โดยมีทหารไทยเข้าเกาะติดยกเว้นบริเวณที่หมาย 7 ซึ่งกองร้อยที่ 2 ของพันม 138 วางกำลังป้องกันอยู่ 9 มกราคมคลังกระสุนของฝ่ายลาวที่บ้านดอนเม่นเกิดระเบิดขึ้นคาดว่าเกิดจากการโจมตีของอดีตทหารม้งฝ่ายขวาหน่วยม้งช่วยรบหรือบก. 3091 ซึ่งเข้าไปปฏิบัติภารกิจตัดกำลังฝ่ายลาวแลกกับการได้รับสัญชาติไทยจริงครับมีการสูญเสียและบาดเจ็บอยู่ในเกณฑ์ที่พอสมควรนะครับแต่นี่เป็นการสู้รบกันเป็นการรบกันที่แย่งยึดพื้นที่ซึ่งจะต้องมีการประทะกันซึ่งหน้าด้วยเลือดและด้วยเนื้อมีความจำเป็นที่จะต้องสูญเสียเราต้องยอมรับการสูญเสียนั้นในการรบที่ผ่านมาฝ่ายไทยทำการรบแบบไม่พยายามทำให้เกิดการขยายขอบเขตการรบ
ตามนโยบายทางการเมืองจึงกลายเป็นข้อจำกัดในการดำเนินกลยุทธ์และส่วนใหญ่พลม .1 ทำการเข้าตีที่หมายต่างๆในเวลากลางวันน้อยครั้งที่จะเข้าตีพร้อมๆกันหลายที่หมายฝ่ายลาวทำการยิงอาวุธหนักก่อกวนตลอดเวลาอีกทั้งยังสามารถส่งกำลังบำรุงจากฝั่งลาวได้ตลอด 22 มกราคมผู้บัญชาการระดับสูงเดินทางเข้ามาดูสถานการณ์ในพื้นที่ทำให้กองทัพไทยมีเสรีในการปฏิบัติมากขึ้นและเริ่มปฏิบัติการทางลึกเข้าไปในดินแดนลาวโดยส่งกองพันผสมเข้ายึดภูสอยดาวเพื่อเป็นฐานส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้าโจมตีแนวหลังข้าศึกและตรวจการยิงปืนใหญ่ได้มีการอนุมัติการใช้ปืนใหญ่และการโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายทั้งในและนอกประเทศมีการเพิ่มเติมกำลังให้กองทัพภาคที่ 2 จัดชกร8เข้าตึงกำลังบริเวณอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยแผนการของฝ่ายไทยคือการใช้อำนาจการยิงที่เหนือกว่าเข้าสนับสนุนการโจมตีที่หมายพร้อมกับการปฏิบัติการในแนวหลังเมื่อยึดคืนที่หมายสำคัญได้แล้วจึงส่งกรมผสมเข้าตียึดพื้นที่ในเขตแดนลาวในห้วงเวลาเดียวกันฝ่ายลาวก็ทำการเสริมกำลังมีการนำจรวด 12 ลำกล้อง BM-14 และ BM-21 Grad จากกรมทหารปืนใหญ่ที่ 24 เพิ่มจำนวนเฮลิคอปเตอร์ในการลำเลียงปืนใหญ่และกระสุนมายังบก.ด้านรบบ่อซ่านฝ่ายลาวต้องการระดมยิงกดดันทหารไทยให้ละทิ้งพื้นที่เพื่อทหารราบลาวจะไม่ต้องเข้าตีพื้นที่คืนการปฏิบัติของฝ่ายลาวอยู่ภายใต้การเฝ้าระวังของเครื่องบินลาดตระเวนทางอิเล็กทรอนิกส์อาราวาของฝ่ายไทยซึ่งขึ้นบินตรวจการระบุเป้าหมายเพื่อให้เครื่อง F5 เข้าโจมตีและเป็นครั้งแรกที่กองทัพไทยใช้ UAV ในการรบคือเครื่องบินตรวจการไร้นักบินประเภทวว1จากฝูงบินตาคลีซึ่งภายหลังถูกลาวยิงตก1เครื่อง1 กุมภาพันธ์ขณะที่พลม .1 รอสัญญาณเริ่มปฏิบัติการโดยให้กองทัพอากาศเข้าทิ้งระเบิดปูพรมแต่การโจมตีทางอากาศล่าช้าจากอากาศที่ปิดฝ่ายลาวจึงใช้อาวุธยิงสนับสนุนได้อย่างเสรีเวลา 6 นาฬิกาฝ่ายลาวระดมยิงปืนใหญ่และปืนคอเข้าใส่ฐานปฏิบัติการละมาดบนที่หมาย 7ซึ่งมีร้อยม 1382ทำการป้องกันอยู่อย่างหนักหน่วงตามด้วยการโจมตีโดยทหารราบประมาณ1 กองพันเวลา 10 นาฬิกา 50 นาทีพันม 125ส่งทหารม้า1 กองร้อยเข้าเสริมกำลังปืนใหญ่ไทยพยายามทำการยิงตอบโต้แต่ไม่สามารถหยุดยั้งการยิงของปืนใหญ่ฝ่ายลาวได้เพราะลาวได้ทำการยิงข่มฐานยิงปืนใหญ่ของไทยร่วมด้วยเวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีร้อยม 1382สูญเสียอย่างหนักเหลือกำลังพลเพียง 20 นายเมื่อเห็นว่าไม่สามารถรักษาฐานปฏิบัติการละมาดไว้ได้ผบ.ร้อยจึงร้องขอการยิงสนับสนุนของปืนใหญ่โดยใช้กระสุนแตกอากาศ3 นัดเหนือฐานปฏิบัติการจนฝ่ายตรงข้ามได้รับความสูญเสียอย่างหนักการสู้รบยังคงดำเนินต่อไปช่วงหนึ่งจนร้อยเอกสุรพลชำนาญจุ้ยซึ่งอำนวยการยิงอยู่ในขณะนั้นได้ถูกสะเก็ดปืนใหญ่บริเวณศีรษะเสียชีวิตในสนามรบและทหารไทยต้องถอนตัวออกจากที่มั่นฝ่ายลาวสามารถเข้ายึดที่หมาย 7 ได้เวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีฝ่ายไทยทำการรุกเพื่อยึดที่หมาย 7 คืนโดยการใช้ปืนใหญ่ระดมยิงพร้อมกับการโจมตีทางอากาศและทหารม้าเข้าโจมตีทหารไทยทำการรุกต่อเนื่องจน 15 นาฬิกาของวันที่ 2 กุมภาพันธ์จึงสามารถทำการยึดที่หมาย 7 คืนได้ณที่หมาย 7 ทหารไทยเสียชีวิต 12 นายบาดเจ็บ 80 นายกำลังพลที่อยู่บนเนิน 1428 ก็คงจะได้รับคำสั่งให้อยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ว่าเราก็พยายามทำทุกวิธีทางโดยการตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงในทางที่สะดวกนะฮะแล้วก็พยายามที่จะผลักดันขึ้นไปเขาคงอยู่ไม่ได้นานนะครับในขณะที่เกิดการรบอย่างรุนแรงบริเวณที่หมาย 7 ทหารพรานค่ายปักธงชัยเข้าโจมตีเนิน 1428 ภายหลังการยิงถล่มด้วยปืนใหญ่จำนวนอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายลาวไม่สามารถเทียบได้กับฝ่ายไทยแต่ฝ่ายลาวสามารถทำการรวมอำนาจการยิงได้ดีกว่าจากการเคลื่อนตำแหน่งยิงของปืนใหญ่โดยใช้ฮอและสะสมกระสุน
ไว้ตามที่ตั้งยิงจากฝั่งลาว โดยเฉพาะบริเวณภูกงเดินภูชำเนียมภูเวียงซึ่งฝ่ายไทยไม่สามารถทำลายได้ 2 กุมภาพันธ์เวลา 5 นาฬิกาทหารพรานจู่โจมเคลื่อนที่เข้าใกล้ที่หมายหนึ่งฝ่ายลาวทำการยิงต้านทานอย่างหนาแน่นจากปืนเล็กและปืนใหญ่กองทัพอากาศไทยส่ง F5 เข้าโจมตีที่ตั้งปืนใหญ่ฝ่ายลาวเพื่อสนับสนุนการเข้าตีแต่ฝ่ายลาวก็ทำการยิงแซม7และปตอต่อสู้เป็นระยะ 16 นาฬิกาขณะที่เนิน 1428 กำลังรบกันอย่างหนักพันม 138 เข้าก่อติดที่หมาย 9 พันม 125 เข้าก่อติดที่หมาย 10 พันม 127 เริ่มเข้ายึดที่หมาย 5 ได้จึงทำการรุกต่อไปยังที่หมาย 6 และทำการยึดเนินได้ในเช้าวันที่ 3 กุมภาพันธ์วันถัดมาฐานพรานจู่โจมยังไม่สามารถเคลื่อนที่เข้ายึดที่หมาย 1 และ 2 ได้ทำได้แค่ตรึงกำลังเอาไว้และถูกยิงต้านทานจากทั้งปืนใหญ่ปืนครบปรสของฝ่ายลาวอย่างหนาแน่นถึงแม้กองทัพอากาศจะสลับเข้าโจมตีอย่างหนักหน่วงจน 13 นาฬิกาฝ่ายไทยยังเข้ายึดเนิน 1428 ได้เพียงแค่บางส่วน 17 นาฬิกา 50 นาทีฐานพรานจู่โจมเข้าตีเนิน 1428 อีกรอบแต่ยังไม่สำเร็จ 4 กุมภาพันธ์ฝ่ายไทยสามารถครองอากาศได้ฝ่ายลาวจึงร้องขอเครื่องมิก 21 ขึ้นสกัดกั้น F5 ของไทยทว่ากระทรวงป้องกันประเทศของลาวไม่อนุมัติแต่กระนั้นเครื่องบินไทยก็ไม่สามารถปฏิบัติการได้อย่างเสรีเพราะฝ่ายลาวใช้ปตอ 37 ยิงเป็นฉากต่อต้านร่วมกับการวางจรวดแซม 7 ไว้ตามที่ต่างๆและทำการเคลื่อนย้ายตำแหน่งตลอดเวลา 7 นาฬิกา 10 นาทีนาวากาศตรีสุรศักดิ์บุญเปรมปรีนำเครื่องบินขับไล่แบบที่ 18 ขอ F5E และเรืออากาศเอกอาคมวรเสียงสุขนำเครื่อง F5 อีกเครื่องหนึ่งเข้าทิ้งระเบิดเนิน 1428 ด้วยระเบิดมาร์ค 82 ขนาด 500 ปอนด์ขณะนาวากาศตรีสุรศักดิ์เชิดหัวเครื่องบินขึ้นหลังทิ้งระเบิดถูกระดมยิงด้วยแซม 7 กว่า 5 ลูกหนึ่งยิงถูกเครื่องยนต์เมื่อไม่สามารถบังคับเครื่องได้นักบินจึงดีดตัวออกจากเครื่องกระโดดร่มลงในเขตแดนไทย 5 กุมภาพันธ์เมื่ออานุภาพของระเบิดและกระสุนปืนใหญ่ไม่สามารถทำลายที่มั่นของฝ่ายลาวบนเนิน 1428 ได้ทางทอ.ไทยจึงตัดสินใจใช้ไม้หนัก 10 นาฬิกา 5 นาทีเช้าวันนั้นอากาศปิดเครื่อง F5 4 เครื่องจากหน่วยบินตาคลีและโคราชเข้าโจมตีทางอากาศต่อเนิน 1428 เครื่องบินไทยทิ้งระเบิดชนิด GBU-10 ขนาด 2,000 ปอนด์ชี้เป้าด้วยแสงเลเซอร์จำนวน 2 ลูกแรงระเบิดทำให้บังเกอร์และแนวป้องกันถูกทำลายลงส่วนหนึ่งแต่ในขณะนั้นด้านล่างของเนิน 1428 พันม 127 ซึ่งผลักดันจากที่หมาย 6 และชค 513 สย 18 กำลังตรึงกำลังบริเวณที่หมาย 1 ทำการรบกับข้าศึกอยู่ในระยะใกล้ด้วยแรงระเบิดทหารไทยจึงได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากเหตุการณ์นี้ทำให้ทหารขวัญตกต่ำลง 6 กุมภาพันธ์ถึงแม้จะได้รับความเสียหายจากการทิ้งระเบิดทั้งสองฝั่งการต่อสู้เพื่อแย่งชิงที่หมายสำคัญยังดำเนินต่อไปอย่างดุเดือดพันม 127 พยายามเข้าผลักดันข้าศึกที่เข้าเกาะติดที่หมาย 6 ส่วนชค 513 สย 18 ยังเข้าตีที่หมาย 1 และ 2 อย่างต่อเนื่องจากการที่ฝ่ายไทยถล่มเนิน 1428 และเป้าหมายนอกประเทศอย่างหนักหน่วงด้วยปืนใหญ่และเครื่องบินพร้อมกับเข้าตีอย่างต่อเนื่องติดต่อกันทหารลาวเริ่มเสียขวัญยอดทหารบาดเจ็บและเสียชีวิตมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นโรงพยาบาลสนามเริ่มขาดแคลนยารักษาและพันเอกจากีทากานอฟผู้ช่วยที่ปรึกษาทางทหารในอินโดจีนของโซเวียตเสียชีวิตจากการโจมตีของฝ่ายไทย 7 กุมภาพันธ์ชคร่ม 9 เริ่มเข้าโจมตีที่หมาย 10 และให้พันม 125 ถอยกลับมาฟื้นฟูกำลังฝ่ายไทยยังคงกดดันที่หมาย 1, 2, 9 และ 10 เป็นระยะด้วยปืนใหญ่ไทยสามารถรุกเข้าไปยึดที่หมายที่ฝ่ายตรงข้ามยึดครองอยู่ยึดได้เพิ่มมากขึ้นคงเหลือที่หมายสำคัญคือเนิน 1428 10-11 กุมภาพันธ์ทั้งสองฝ่ายยิงปืนใหญ่แลกกันตลอดเวลาระหว่างนี้กองทัพอากาศไทยทำการโจมตีเป้าหมายนอกประเทศอย่างต่อเนื่องฝ่ายไทยวางกำลังเกาะติดที่หมายต่างๆมีการปะทะกันของชุดลาดตระเวนของทั้งสองฝั่งเป็นช่วงๆและในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ท้าวไกรสอนพรหมวิหารส่งโทรเลขถึงนายกรัฐมนตรีไทย
พื่อขอเจรจายุติการสู้รบแต่ในพื้นที่การรบยังคงต่อสู้กันอย่างดุเดือด 12 กุมภาพันธ์เวลาตี 5ทหารลาว100 คนเข้าตีฐานของกองร้อยทหารพรานชค.ร่มเกล้าบนเนิน 1229 ฐานพรานต้องถอนตัวออกจากเนินโดยการร้องขอการยิงกระสุนแตกอากาศเหนือเนินเวลา 8:15 นาทีกองทัพภาคที่ 3 ส่ง 2 กองร้อยทหารราบขึ้นเสริมกำลังและพยายามรักษาเนิน 1229 ฝ่ายลาวจึงล่าถอยกลับไป 13 กุมภาพันธ์เวลาประมาณ 13 นาฬิกากองทัพอากาศไทยทำการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ต่อเป้าหมายในเขตแดนลาวเครื่อง F5 รวม 8 เครื่องจากหน่วยบินอุดรและโคราชเครื่อง OV-10 4 เครื่องจากเชียงใหม่เข้าโจมตีที่ตั้งทางทหารฝ่ายลาวบริเวณบ้านนากอกโดยฝ่ายลาวได้ทำการยิงปตอขึ้นต่อต้านเครื่อง F5 เข้าโจมตีกวาดล้างรังปืนกลข้าศึกแล้วตามด้วยเครื่อง OV-10 เข้าโจมตีคลังอาวุธเครื่องบินไทยสามารถเข้าทิ้งระเบิดเป้าหมายได้สำเร็จโดย F5 1 เครื่องถูกแซม 7 ยิงเครื่องยนต์เสียหายแต่นักบินกลับมาลงสนามบินอุดรได้อย่างปลอดภัยและเครื่อง OV-10 1 เครื่องถูกแซม 7 ยิงตกนักบินกระโดดล่มลงในเขตแดนลาวถูกจับเป็นเฉลยฝ่ายไทยยึดและรักษาที่มั่น 5, 7 และ 8 ได้พร้อมทั้งทำการเสริมกำลังรักษาแนวแต่ยังยึดที่หมาย 1, 2, 6, 9 และ 10 ไม่ได้กองทัพภาคที่ 3 จึงเตรียมปฏิบัติการนอกประเทศพร้อมปรับกำลังครั้งใหญ่โดยให้พลร4เข้าผลัดเปลี่ยนพลม1ซึ่งทำการรบมาเป็นเวลานานใช้กำลัง 1,000 รโจมตีที่หมาย 10 1,000 รโจมตีที่หมาย 6, 9 และยึดรักษาที่มั่นที่หมาย 5, 7, 8 ชค. 513 สย. 18 โจมตีที่หมาย 1 และ 2 ชก.พลร4พยายามแทรกซึมเข้ายึดพื้นที่บริเวณแนวปะทะเน้นโจมตีจากทางด้านบนเป็นหลักร4,003เคลื่อนกำลังเข้าไปในดินแดนลาวทางด้านตำบลห้วยมุ่นจังหวัดอุตรดิตถ์เตรียมการตีโอบฆ่าศึกเข้าไปในดินแดนลาวร4,004และร4,005เข้ายึดพื้นที่ภูสอยดาวภูเมี่ยงปรับการยิงปืนใหญ่ใส่เนิน 1428พันป404เตรียมการยิงสนับสนุนชกร7เข้าตีจากทางด้านจังหวัดเลยและกองทัพภาคที่ 2เข้าวางกำลังในพื้นที่จังหวัดเลยเพื่อเตรียมพร้อมหากการรบขยายขอบเขตกำหนดวันปฏิบัติการใหญ่คือ 17 กุมภาพันธ์ 14-15 กุมภาพันธ์ 2 วันก่อนการปฏิบัติการใหญ่ฝ่ายไทยทำการสับเปลี่ยนกำลังเพื่อเตรียมปฏิบัติการกองทัพอากาศเพิ่มการโจมตีฐานปืนใหญ่คลังอาวุธของฝ่ายลาวอย่างหนักหน่วงปืนใหญ่ไทยทำการยิงได้ผลมากขึ้นจากการปรับการยิงโดยผู้ตรวจการหน้า 15 กุมภาพันธ์ชุดปฏิบัติการพิเศษไทยรหัสสีหราชซึ่งจัดจากทหารหลากหลายหน่วยรบพิเศษแต่งกายและใช้อาวุธแบบทหารลาวเล็ดลอดเข้าไปยังดินแดนลาวหลังเนิน 1428ทำการก่อกวนฆ่าศึกในแนวหลังผู้ตรวจการหน้าชุดสีหราชได้ร้องขอปืนใหญ่ยิงทำลายที่ตั้งปืนใหญ่บริเวณภูด้งและในอีกวันต่อมาได้ปะทะกับฆ่าศึกที่ด้านตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านบ่อซ่านเข้าจับเฉลยและร้องขอปืนใหญ่ยิงทำลายคลังกระสุนฝ่ายลาวที่บ้านนาบ่อ 17 กุมภาพันธ์ทั้งสองฝ่ายยังคงยิงอาวุธหนักใส่กันอย่างต่อเนื่องไม่กี่ชั่วโมงก่อนจะถึงเวลาปฏิบัติการใหญ่ในเวลา 16 นาฬิกาได้มีการประกาศโดยคณะผู้แทนระดับสูงของทั้งสองฝั่งว่าไทยและลาวบรรลุข้อตกลงหยุดยิงแล้ว 19 กุมภาพันธ์เวลา 8 นาฬิกาไทยและลาวหยุดยิงทั่วทั้งแนวรบและทำการถอนทหารออกจากแนวปะทะฝ่ายละ 3 กิโลเมตรฝ่ายลาวถอนตัวไปทางภูเวียงภูกงเดินฝ่ายไทยถอนตัวออกห่างจากแนวปะทะทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเนิน 1428ภายในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ทั้งสองฝ่ายดำเนินการเก็บกู้ระเบิดและค้นหาศพผู้เสียชีวิตความจริงที่เกิดขึ้นในการรบที่บ้านลมกล้าวทหารไทยปฏิบัติการรบอย่างกล้าหาญเสียสละอดทนต่อความยากลำบากเป็นการรบที่ใช้กำลัง 15,000 คนต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามที่มีจำนวนเพียง 500 คนโดยฝ่ายลาวมีกำลังทั้งหมดในแนวรบประมาณ 14 กองพันโดยมีกำลังหลักในพื้นที่ไม่เกิน 6 กองพันผลฝ่ายไทยสามารถทำลายกำลังรบของฝ่ายตรงข้ามได้จำนวนมากและผลักดันฝ่ายตรงข้ามออกจากเขตพื้นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์ภายหลังการเจรจาฝ่ายไทยเกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจอย่างมากภายในระยะเวลาสั้นๆ
การปฏิบัติการทางทหารส่งผลให้ฝ่ายลาวเป็นฝ่ายเรียกร้องให้มีการเจรจายุติการรบก่อน โดยเบื้องหลังการเจรจาคือการเดินทางของพลเอกเกรียงศักดิ์ ชมานันท์อดีตนายกรัฐมนตรีไปยังลาวซึ่งพลเอกศรีสวัสดิ์แก้วบุญพันธ์ได้มีหนังสือถึงผบ.ทบ.พลเอกชวลิต ยงใจยุทธว่าฝ่ายลาวประสงค์เจรจาและต้องการเป็นมิตรกับไทยต่อมาได้เสนอให้ฝ่ายไทยถอนกำลังไปทางทิศตะวันตกของแม่น้ำเหืองงา 18 กิโลเมตรซึ่งฝ่ายไทยยืนกรานปฏิเสธและยื่นคำขาดว่าหากเจรจาไม่ได้ผลใน 15 วันจะทำการรบต่อสุดท้ายฝ่ายลาวจึงยอมรับข้อเสนอของฝ่ายไทยเพราะไม่ต้องการทำการรบต่อฝ่ายลาวไม่ต้องการรบยืดเยื้อเพราะเวียดนามกำลังถอนทหารออกจากกัมพูชาอาจสนับสนุนลาวได้น้อยลงและหากเกิดการรบใหญ่กับไทยหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เวียดนามจะเข้ามามีอิทธิพลในลาวมากขึ้นโดยผลภาพรวมก่อนการหยุดยิงฝ่ายไทยถือว่าเสียเปรียบทางการเมืองเพราะไม่มีชาติโลกเสรีที่แสดงออกอย่างชัดเจนถึงการสนับสนุนให้ฝ่ายไทยทำการรบต่อตรงกับการประเมินของสำนักข่าวกรองกลาง CIA ว่าถึงแม้ลาวจะสูญเสียกำลังมากกว่าแต่กำลังชนะเกมโฆษณาชวนเชื่อถึงแม้ไทยจะมีศักยภาพที่จะรบขั้นแตกหักเพื่อยึดเอาเนินหนึ่งยั้งไม่ส่งกำลังรุกเข้าไปดินแดนลาวเป็นประโยชน์ต่อประเทศมากกว่าบทวิเคราะห์สรุปแล้วไทยแพ้หรือชนะการรบที่บ้านลมเกล้ายุติลงเมื่อทั้งสองฝ่ายยอมรับได้ต่อผลลัพธ์ทั้งทางการเมืองและการทหารการปฏิบัติการทางทหารของไทยบีบให้ฝ่ายลาวทำการเจรจาในขณะที่ฝ่ายลาวกำลังได้เปรียบทางการเมืองการรบขั้นแตกหักอาจทำให้ไทยชิงความได้เปรียบทางการทหารกลับมาได้แต่ฝ่ายไทยมองว่าการยุติการปฏิบัติการทางทหารจะเป็นประโยชน์ต่อชาติมากกว่าเมื่อยุติการสู้รบแล้วกลับไปสู่สถานะเดิมก่อนสงครามStatus quo ante bellum อาจมองว่าเป็นการเสมอบางส่วนอาจมองว่าเป็นชัยชนะทางยุทธวิธี tactical victory ของฝ่ายลาวเนื่องจากไทยไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ทางการทหารที่สำคัญคือการยึดที่หมาย1และ2ซึ่งฝ่ายไทยถือว่าอยู่ในดินแดนไทยถึงแม้ลาวจะไม่สามารถยึดบ้านลมเกล้าได้บางส่วนอาจมองว่าเป็นชัยชนะทางยุทธศาสตร์strategic victory ของไทยเพราะสามารถผลักดันทหารลาวออกจากบ้านล่มเกล้าและเขตแดนที่ไทยอ้างสิทธิ์ได้โดยฝ่ายลาวต้องยอมรับข้อเสนอของไทยบนโต๊ะเจรจาถึงแม้ไทยจะไม่สามารถยึดเนิน 1428 ได้